บายดีพี่น้องคลิปนี้สิมาหนึ่งกุ้งหนึ่งปูปลาหมึกพี่น้องสดๆเทลงไปหนึ่งเรซีฟู้ดระหว่างรอกุ้งมาตำน้ำจิ้มพี่น้องวันนี้ใส่ไปพริกกระเทียมมะนาวสุรสโอ้ยฝักบัวโคตรเท่เลย ใช้ได้อยู่นะน้ำปลาเตะได้เลยให้มันจี๊ดตามสไตล์การปรี๊บปนกันตีให้มันละลายพริกตำหยาบๆไปมากละเอียดตำละเอียดเลยเรียบร้อยพอดีพี่น้องไปกินน้ำกันวันนี้นี่จิ้มขอบคุณที่ติดตามที่รับชมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้คือเก่าพี่น้อง